เอาละครับสวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมอยู่กับเกม Never Fly เป็นเกม Never Fly นะครับเข้ามาเลยเขาไม่เล่นนะครับเมื่อกี้นะครับผมไปจับตั๊กแตนมาแล้วผมปล่อยมาเขาครับผมปล่อยตั๊กแตนมันนะครับจะมารีวิวรอก่อนโอเคมาแล้วกูได้ตั้ง867 บาทนะครับเงินกูน้อยมากเพราะกูไปซื้อนี่ครับไอเรือลาดตระเวนหนักเนี่ยไอเรือลาดตระเวนหนักอันนี้ครับไปซื้อเรือลาดตระเวนหนักปืนยิงทางอากาศ8 กระบอกปืนยิงทางอากาศ8 กระบอกนะครับจะเอาเรือลำนี้ไปนั่นแหละเรือของนัสเรือเยอรมันเรียกสั้นๆว่านาซีจงเจริญโอเคครับนาซีนะครับมีนิสัยอันโหดร้ายนะครับมีเรือโหดนะครับมีเรืออันโหดนะครับน่ากลัวมากนาซีเนี่ยโอเคไม่น่าใครถึงไม่ได้จับมือกับเยอรมันโอ้ยไวแล้วโอ้โหเล่นคันเหรอเล่นเหรอฮะเล่นเหรอโอ้เล่นเหรอฮะเล่นเหรอมาดิมาโอ้ยโอ้โหแรงมาแกแรงพักไปเลยขอบใจมากเอิญโอเคเพื่อนช่วยยิงนะครับโอเคกันขึ้นยังโอเคยิงต่อไปพังแล้วเรียบร้อยต่อมาไอเรือพิฆาตขนาดเรือพิฆาตพัฒนาสูงโอเคเรือพิฆาตมาเลยจะเป็นเรือหน่อยก็ช่างแม่งปล่อยตอร์ปิโดก็ไม่โดนหรอกปล่อยอย่างนี้เฟ้ยนี่รอแหละปล่อยก็ไม่โดนโอเคกำบังก้อนหินนะครับยิงไอทหารอยู่บนนั้นเลยแต่ไม่มีนะครับโดนตอร์ปิโดยังโอเคน่าจะโดนตอร์ปิโดน่าจะโดนอ้าวยิงก็ไม่ถูกโดนยังโดนเรียบร้อยโดนพอดีมาด่าน3มาด่าน2ด่านนี้นะครับหาเงินง่ายนะครับแค่ทำลายเรือขนาดใหญ่จะได้เงินเพียบเลยและได้เลเวลด้วยนะเลเวลขนาดเยอะด่านแรกนะครับเราต้องใช้ด่านแรกไม่ได้เงินนะเราต้องใช้เล่นเป็นคู่นะก็คือเอาเรืออีกลำหนึ่งมาเป็นคู่นะโอเคแล้วส่วนไหนด่านแรกยากอ่ะไม่ต้องเอาเรือคู่นะครับอย่างอังกฤษและโซเวียตนะครับและเยอรมันด้วยครับลืมไปสนิทเลยและเลยเยอรมันด้วยนะครับเยอรมันไปใหญ่ลงไปว่านี่ฉันเป็นใครเลยเยอรมันก็ฉันไงเลยเยอรมันอ่ะจะยิงแกให้ถล่มเลยฉันเป็นข้าศึกของแกไม่ยิงหน่อยไม่เป็นไรฉันยิงเองต้องเรียบร้อยเก่งมากเลยสหายไม่เป็นไรกับท้องเลือดเราลดมากเลยเลือดเราลดนะเพราะว่าไอเรือลำนั้นไม่เสือกยิงกูโอ้โหทั้ง2 ลำเลยอย่างนี้กูจะกำจัดพวกมันได้ไหมเนี่ยอย่างนี้กูต้องใช้ไม้แข็งเพื่อนจัดการมันหน่อยได้เลยครับท่านเข้ายิงมันยิงไปทีละนัดโอ้อะไรวะนี่เสียงปูนะครับนี่เสียงปูตะบู
รแค้นมาวะใครวะเนี่ยนี่มึงไอ้ลำนี้ต้องปล่อยตอร์ปิโดปล่อยตอร์ปิโดครับใช้ไม่แข็งคือตอร์ปิโดเป็นอาวุธสำคัญของเรือลำนี้นะครับโอเคยิงโดนปังยิงโดนด้วยโอ้ยอย่าไปใกล้มันโน่นไอเรือลาดตระเวนเบากับเรือลาดตระเวนหนักของคนสองลำนะครับยังไม่สามารถออกเรือได้งั้นฉันคอยปล่อยตอร์ปิโดนะครับรอให้ตอร์ปิโดมันโหลดมาก่อนยิงตอร์ปิโดแล้วนะครับงั้นยิงไอ้ลำนั้นเลยโอเคสิบหายไม่ยิงไม่ดอกไม่ยิงนี่สะดอกไม่ก็ไม่เข้ากูต้องยิงมึงยิงเข้าไหมฮะยิง12ไม่เกอดีโดนตอร์ปิโดโดนนู่นตอร์ปิโดลมโดนตอร์ปิโดเตรียมพร้อมแบบนึงนะครับเอานี่ลงใช้เลยหันตอร์ปิโดไปทางโน้นเลยอีดอกให้แป๊บนึงนะครับอีดอกทองสวยดอกทองเลยพังเรียบร้อยโอเคนี่กิ้งแบกตัดดึงนะครับน้องทำอะไรก็ไม่รู้โอ้โหได้เงินตั้งแสนแต่ก็ช่างแม่งสุดขอเลยเนาะวันนี้เป็นเลยที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดญี่ปุ่นเลยเนาะไม่รู้ว่าเรือนี้เป็นเรืออะไรเอ้ยโอเคตอร์ปิโดเฮ้ยตอร์ปิโด3 ท่อส่วนกระบอกเดียวไปก่อนนะครับขอสำหรับเกมนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ผมด้วยนะครับเอาละครับบ๊ายบาย